สำหรับท่านใดที่มีอาการปวดหลังล้าวลงขาจากอาการของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทวันนี้เรามาดูกันเรื่องการใช้ยาในการแก้อาการปวดกันครับก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆคอนเทนต์ที่ดีแบบนี้สม่ำเสมอนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับสวัสดีครับกลับมาพบกับรายการกายภาพง่ายๆกับบัณฑิตอีกแล้วนะครับเรายังอยู่ในซีรีส์ของการรักษาโรคหมอนรองกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทเราเริ่มตั้งแต่การประเมินอาการของโรคนะครับเริ่มตั้งแต่การรักษาเริ่มตั้งแต่การออกกำลังกายลดอาการปวดจนถึงอาการชาแต่ยังมีอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับก็คือเรื่องของการใช้ยาในการรักษาครับซึ่งวันนี้เราได้หมอยามานะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเป็นคนถามคำถามที่ทุกท่านน่าจะอยากรู้ลองฟังกันดูนะครับว่ายาเนี่ยมันมีวิธีการรักษาอย่างไรบ้างนะครับสำหรับการรักษาโรคหมอนรองกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทนะครับจะมีการรักษาแบบเขาเรียกว่า conservative treatment ก็คือการรักษาแบบไม่ผ่าตัดนะก็จะใช้การทำกายภาพบำบัดนะครับแล้วก็การใช้ยาก็มีทั้งยาฉีดและยากินนะซึ่งวันนี้เราจะมาเน้นเรื่องยากินส่วนเรื่องของการผ่าตัดจะเป็น EP หลังๆเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ว่าวันนี้เรามาเน้นเรื่องยากันเลยนะครับว่าไปหาหมอแล้วได้ยาอะไรแล้วยามันมีแบบไหนบ้างหลายท่านน่าจะอยากรู้มาฟังกันดูครับอย่างแรกเนี่ยคำถามเลยนะเดี๋ยวจะถามให้นะยาที่ใช้เป็นยาอะไรค่ะสำหรับในโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะยาที่ใช้สำหรับในวันนี้นะคะก็จะแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด4กลุ่มนะคะตามการรักษาหรือว่าการออกฤทธิ์ของมันนะคะสำหรับยากลุ่มแรกนะคะก็เป็นยากลุ่มที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะคะเพราะว่าจะช่วยลดอาการปวดได้อย่างรวดเร็วโดยเฉพาะในช่วงแรกๆที่คนไข้มีอาการนั่นก็คือกลุ่มยาแก้ปวดนั่นเองค่ะซึ่งในกลุ่มยาแก้ปวดนั้นสามารถแบ่งย่อยๆไปได้อีกนะคะการที่เรามีอาการปวดเนี่ยจริงๆมันมาจากหลายโครงสร้างเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวกล้ามเนื้อมันอักเสบก็ปวดได้ใช่ไหมครับตัวข้อต่อมันเกิดการอักเสบก็ปวดได้หมอนรองกระดูกอักเสบก็ปวดได้ดังนั้นเราจะใช้ยาเพื่อบรรเทาอาการปวดนี้เป็นหลักสำหรับในกลุ่มยาแก้ปวดนะคะถ้าสมมุติเป็นยาสามัญประจำบ้านที่มีอยู่ทุกบ้านเลยถ้าคนไข้เริ่มมีอาการปวดก็จะสามารถใช้เป็นยาพาราเซตามอลได้ค่ะในคนที่มีอาการปวดไม่มากนะคะอย่างเช่นนะคะถ้าในคนไข้ที่ประเมินความปวดด้วยตัวเองนะคะให้คะแนนตั้งแต่0 ถึง 10นะคะถ้ามีอาการปวดไม่เกิน4ก็กลุ่มนี้สามารถที่จะใช้ได้เลยค่ะสำหรับยากลุ่มต่อมานะคะซึ่งเป็นยาที่ใช้ค่อนข้างเยอะเลยในคนที่มีอาการปวดเกี่ยวกับโรคกระดูกและข้อนะคะแล้วก็สำคัญในคนไข้ที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทด้วยค่ะก็คือเป็นยากลุ่มต้านอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นะคะหรือที่เรียกว่ายากลุ่ม NSAID นั่นเองซึ่งยาในกลุ่มนี้ก็จะมีหลายตัวเลยนะคะที่ยกตัวอย่างมานะคะก็จะเป็นอย่างเช่นไอบูโพรเฟนนะคะหรือว่าพวกไดโคฟีแนกนาพ็อกเซนซึ่งเป็นตัวยาที่นิยมใช้ทั่วๆไปนะคะหรือถ้าใครที่มีปัญหาพวกโรคกระเพาะอาหารเพราะว่าเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่ายากลุ่มนี้ทำให้เกิดโรคกระเพาะอาหารได้ถ้าทานต่อเนื่องหรือว่าในคนที่มีโรคกระเพาะประจำอยู่แล้วนะคะก็อาจจะเลี่ยงไปใช้ยาNSAID กลุ่มใหม่นะคะเช่นซิลิคอก10หรืออิโทลิคอก10ก็ได้ค่ะสำหรับยากลุ่มนี้นะคะก็จะเลือกใช้ในคนที่มีอาการปวดไม่มากนะคะคะแนนความปวดอยู่ที่ประมาณ4 ถึง 6นะคะโดยสามารถใช้ร่วมกับยาพาราเซตามอลได้ค่ะหรือถ้าในคนไข้ที่มีอาการปวดมากๆนะคะปวดแบบรุนแรงเลยนะคะยาอีกกลุ่มหนึ่งที่จะใช้ก็คือยาทามาดอลนะคะซึ่งเป็นอนุพันธ์ของฝิ่นค่ะก็จะสามารถลดอาการปวดที่รุนแรงได้ก็ถ้ามีอาการปวดมากๆก็สามารถใช้ยากลุ่มนี้ร่วมกับยากลุ่มที่พูดมาแล้วนะคะก็คือพาราแล้วก็NSAIDบวกกันทั้ง3ตัวได้เลยค่ะและยาอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่สำคัญโดยเฉพาะในคนที่มีอาการปวดแบบเฉียบพลันนะคะเนื่องจากว่ามีการศึกษาวิจัยแล้วว่าในคนที่มีอาการปวดหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแบบเฉียบพลันเนี่ยจะมีการตึงตัวของกล้ามเนื้อด้วยนะคะก็จะมีการใช้ยากลุ่มที่เป็นยาคลายกล้ามเนื้อเข้ามานะคะยกตัวอย่างเช่นนอร์จิซิกหรือโทเพลิโซนนะคะอันนี้ก็จะเป็นยากลุ่มคลายกล้ามเนื้อที่นิยมใช้ค่ะและคนไข้ที่มีอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะส่วนใหญ่ก็จะมีอาการปวดที่ปลายประสาทก็จะแสดงออกด้วยอาการชาซึ่งจริงๆแล้วอาการชาก็จะมีลักษณะหลายๆรูปแบบนะคะยาที่นำมาใช้เพื่อลดอาการชาหรืออาการปวดปลายประสาทอีกตัวหนึ่งนะคะในปัจจุบันนิยมใช้เป็นกลุ่มกันชักนะคะก็คือเป็นยากันชักนี่แหละแต่เอามาใช้ในการบรรเทาอาการนี้นะคะยกตัวอย่างเช่นกาบาเพนตินหรือเพ
พีกาบาลินค่ะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะเป็นยาเสริมอื่นๆค่ะเช่นเป็นพวกวิตามิน B นะคะซึ่งอาจจะเป็นวิตามิน B162 หรือว่าเป็นวิตามิน B12 ก็จะช่วยบรรเทาอาการชาเหล่านี้ได้ด้วยค่ะเราก็ฟังไปแล้วนะครับว่ายาที่ใช้นะมันก็จะมีอยู่4 กลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มที่มีอาการปวดเนี่ยจากโครงสร้างต่างๆเลยถ้าคุณหมอเขาตรวจประเมินแล้วว่ามันมีปัญหาที่โครงสร้างไหนยาพวกนี้ก็จะช่วยลดอาการปวดได้แม้กระทั่งการอักเสบของตัวกล้ามเนื้อพวกนี้ก็จะลดอาการปวดได้ซึ่งจะต้องใช้เวลาในการกินเดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะกินกันแบบไหนแล้วก็จะมียาในเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อในกรณีที่มันมีอาการเกร็งของตัวกล้ามเนื้อพวกนี้ก็สามารถทำให้มีอาการปวดได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเราต้องทานยาพวกนี้ดังนั้นคุณหมอก็จะจ่ายทั้ง2แบบเลยเนาะทั้งแก้อักเสบกับคลายกล้ามเนื้อไปด้วยถูกไหมฮะแล้วอีกตัวหนึ่งที่เราจะได้เจอเมื่อกี้พูดมาก็คืออาการชาเนี่ยในกรณีที่มันมีหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทแน่นอนเส้นประสาทมันก็จะทำให้มีอาการแสบร้อนหรือว่ามีอาการชาแบบมดไตพวกนี้ยาพวกนี้ก็จะมาช่วยด้วยนะครับแล้วตัวสุดท้ายก็คือตัวอื่นๆยากลุ่มอื่นๆเนี่ยก็เป็นการบำรุงพวกปลายประสาทหรือว่าลดอาการปวดในทางอ้อมได้ด้วยทีนี้เราก็อยากรู้กันต่อแล้วนะครับยาที่เราพูดไปทั้งหมดมันจะทานกันยังไงมันเยอะแยะไปหมดเลยแล้วเราจะเลือกทานแบบไหนหรือว่าเวลาคุณหมอสั่งเราต้องปฏิบัติตัวยังไงถ้าเป็นในกลุ่มแรกที่พูดไปนะคะก็คือยาลดอาการปวดถ้าอย่างพารานี่คือสามารถทานได้ในขนาดปกติที่เราใช้ลดปวดลดไข้ทั่วไปได้เลยค่ะก็คือถ้าสมมุติว่าน้ำหนักตัวไม่ถึง50 กิโลก็คือทาน1 เม็ดค่ะแต่ว่าถ้าน้ำหนักตัวเกินกันนั้นนะคะก็อาจจะทานได้เพิ่มขึ้นเป็นครั้งละ2 เม็ดก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็จะจำกัดอยู่ที่ไม่เกิน8 เม็ดต่อวันค่ะเพราะว่าถ้าทานเกินกว่านั้นอาจจะมีผลกับตับได้นะคะส่วนยากลุ่มต่อมาก็คือยาแก้ปวดอักเสบนะคะจริงๆแล้วกลุ่มนี้จะมีวิธีการทานในแต่ละตัวค่อนข้างแตกต่างกันค่ะยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นไอบูโพรเฟนก็ทานครั้งละ1 เม็ดวันละ3 ครั้งค่ะแต่ว่าถ้าเป็นซีรีคอกซิบนะคะตัวนี้อาจจะทานแค่วันละ2 ครั้งหรือวันละ1 ครั้งเท่านั้นค่ะขึ้นกับอาการว่าเป็นมากเป็นน้อยแล้วก็เนื่องจากว่าตัวยาออกฤทธิ์ค่อนข้างนานก็เลยจำกัดการทานอยู่ที่ไม่เกินวันละ2 ครั้งค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่าตัวไหนต้องทานเท่าไหร่ยังไงก็คือขอคำแนะนำได้จากคุณหมอค่ะถ้าเป็นแพทย์สั่งจ่ายอยู่แล้วก็จะแนะนำวิธีการทานยาว่าต้องทานแบบไหนยังไงบ้างหรือว่าถ้าคนที่ไปซื้อที่ร้านยานะคะส่วนใหญ่แล้วเภสัชก็จะแนะนำอยู่แล้วค่ะว่าต้องทานแบบไหนยังไงเพราะว่าในการที่เราจ่ายยาแต่ละตัวเนี่ยนะครับมันก็จะมีงานวิจัยของตัวยาแต่ละตัวที่มันแตกต่างกันมันไม่ได้บอกว่าตัวนี้จะต้องแบบนี้เป๊ะๆอย่างเดียวชื่อยาแต่ละตัวก็จะต้องกินที่แตกต่างกันด้วยถูกต้องไหมใช่ค่ะส่วนใหญ่ถ้าจะกินกี่ครั้งต่อวันขึ้นกับว่ายาออกฤทธิ์ได้ยาวนานแค่ไหนค่ะถ้าเป็นยาที่แก้ปวดแบบรุนแรงอย่างทามาดอลนะคะก็คือทานส่วนใหญ่ขนาดปกติเลยก็คือ1 เม็ดวันละ3 ครั้งค่ะและยาทั้งหมดนี้นะคะแนะนำว่าให้ทานหลังอาหารค่ะเนื่องจากว่ายามีผลข้างเคียงก็คือทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารได้ถ้าทานติดต่อกันนานๆนะคะระคายเคืองกระเพาะอาหารได้แล้วก็ทามาดอลก็ทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนได้ถ้าทานตอนท้องว่างก็จะยิ่งกระตุ้นทำให้คลื่นไส้อาเจียนมากขึ้นค่ะต่อมานะคะในยากลุ่มคลายกล้ามเนื้อค่ะอันนี้ก็เหมือนกันค่ะทานหลังอาหารส่วนใหญ่ก็ทานครั้งละ1 เม็ดนะคะ3 เวลาหลังอาหารค่ะส่วนยาลดอาการชานะคะถ้าเป็นกลุ่มกาบาเพนตินหรือว่าพิกาบาลินนะคะส่วนใหญ่สามารถทานได้วันละครั้งค่ะแต่บางทีคุณหมอก็อาจจะแนะนำให้แยกทานค่ะเช่นในขนาดยาสูงๆเช่นถ้าวันนึงต้องกิน3 เม็ดอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแยกให้กินเช้าเที่ยงเย็นอย่างนี้ก็ได้ค่ะแต่ถ้าคนไข้เกิดผลข้างเคียงเช่นถ้ายากลุ่มนี้นะคะทำให้เกิดอาการวิงเวียนเดินเซนะคะทำให้เหมือนกดระบบประสาทพวกนี้นะคะก็แนะนำว่าเอามารวบกินทีเดียวเลยค่ะตอนก่อนนอนหรือว่าหลังอาหารเย็นค่ะยากลุ่มอื่นๆนะคะเช่นพวกวิตามินต่างๆนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ที่คุณหมอจะจ่ายเลยค่ะเพราะว่าจะมีการประเมินว่าคนไข้มีอาการมากน้อยแค่ไหนค่ะอย่างเช่นถ้าเป็นวิตามิน B โคนะคะอันนี้อาจจะกินเช้าเที่ยงเย็นหรือบางคนอาจจะกินแค่เช้าเย็นเท่านั้นค่ะครับเราก็พอทราบกันคร่าวๆแล้วนะว่าวิธีการในการทานยาเนี่ยมันมีวิธีอย่างไรบ้างเนาะซึ่งจริงๆเนี่ยในรายละเอียดเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันในแต่ละยานะดังนั้นสิ่งที่ควรจะต้องปฏิบัติเลยคือต้องพบแพทย์หรือเภสัชกรเท่านั้นไม่ใช่ไปยืมเพื่อนข้างบ้านมากินหรือว่าเป็นยาเก่าแล้วเอามาทานอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่เหมาะกับโรคนั้นๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องปฏิบัตินะต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องที่เราอยากทราบกันนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องฮิตเลยแหละเราอยากทราบกันไหมครับว่ายาเนี่ยมันมีผลข้างเคียงอะไรกันบ้างกินแล้วมันจะเป็นยังไงกินแล้วมันจะมีผลเสียอะไรกินนานๆจะดีไหมมาที่ตัวแรกก่อนนะคะสำหรับพารา
เซตามอลนะคะตะกี้พูดไปแวบๆแล้วว่าให้จำกัดการกินไม่เกิน8เม็ดต่อวันนะคะเนื่องจากว่ายามีพิษต่อตับค่ะจริงๆก็ไม่ได้มีอ้างอิงแน่นอนว่าไม่ให้ทานติดต่อกันนานเกินเท่าไหร่นะคะแต่ว่าที่เราเห็นผ่านๆตาก็คือทานต่อเนื่องได้ไม่เกิน10วันนะคะความหมายก็คือถ้าเรากินวันละ8เม็ดต่อเนื่องกันไป10วันหรือว่า7วันเนี่ยอาจจะมีอันตรายต่อตับแล้วค่ะส่วนยากลุ่มแก้ปวดอักเสบนะคะตัวนี้อย่างที่รู้กันนะคะหลายๆคนรู้อยู่แล้วแหละว่ายามันระคายเคืองกระเพาะแล้วก็ถ้าทานต่อเนื่องนานๆอาจจะทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารได้นะคะเนื่องจากว่าตัวยาจะไปลดเยื่อเมือกที่อยู่ในกระเพาะที่จะช่วยป้องกันไม่ให้กรดในกระเพาะกัดกระเพาะอาหารนะคะปริมาณเยื่อเมือกจะลดลงค่ะถ้าทานยาตัวนี้ต่อเนื่องกันนานๆนะคะแต่ในปัจจุบันมันก็จะมียาตัวที่มีผลกับกระเพาะน้อยลงแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะถ้าทานยากลุ่มใหม่ต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานเกินกว่า1เดือนก็ทำให้เกิดแผลในกระเพาะได้เช่นเดียวกันค่ะส่วนผลข้างเคียงต่อมานะคะถ้าทานนานกว่านั้นอีกนะคะทานต่อเนื่องนานเกินกว่า1เดือนก็อาจจะทำให้เกิดโรคไตวายเรื้อรังได้ค่ะโดยเฉพาะในคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะเช่นเป็นเบาหวานเป็นไตระดับ3ระดับ4แล้วอย่างเงี้ยถ้าทานต่อเนื่องก็ยิ่งทำให้ไตมีผลกระทบมากขึ้นค่ะส่วนยาแก้ปวดแบบรุนแรงนะคะหรือทามอนนะคะที่รู้กันก็คือถ้าผลข้างเคียงในระยะสั้นนะคะหลายๆคนกินแล้วมีอาการคลื่นไส้วิงเวียนได้นะคะเป็นมากเป็นน้อยแล้วแต่คนบางคนก็ไม่รู้สึกอะไรเลยบางคนก็กินแล้วแค่เม็ดเดียวก็มีอาการได้นะคะอันนี้ผลข้างเคียงระยะสั้นแต่ถ้าระยะยาวนะคะก็อาจจะทำให้เกิดอาการท้องผูกได้อันนี้เจอบ่อยในคนไข้สูงอายุนะคะเพราะปกติคนสูงอายุจะมีปัญหาเรื่องท้องผูกอยู่แล้วยิ่งถ้าทานยาตัวนี้เข้าไปก็อาจจะกระตุ้นทำให้เกิดท้องผูกได้มากขึ้นค่ะส่วนยาคลายกล้ามเนื้อนะคะมีผลข้างเคียงแต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากแต่ว่าอยากจะย้ำตรงนี้นิดนึงค่ะว่าถ้าเป็นยานอร์จิสิกนะคะถ้าในสูตรของประเทศไทยเองมันมีการผสมตัวยาพาราเซตามอลเข้าไปอยู่แล้วนะคะอาจจะต้องระมัดระวังว่าถ้าทานยานอร์จิสิกแล้วไม่แนะนำให้ทานยาพาราเพิ่มนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้ระดับพาราเซตามอลสูงเกินไปค่ะซึ่งในยา4ตัวที่กล่าวไปนะคะแนะนำว่าให้ทานช่วงที่มีอาการเท่านั้นค่ะโดยเฉพาะยากลุ่มเอนเซดนะคะก็คือทานสัก3วัน5วันหรืออย่างมากก็แนะนำว่าไม่ควรเกิน2สัปดาห์ซึ่งโดยทั่วไปคุณหมอก็จะสเต็ปยาลงให้อยู่แล้วนะคะเพราะว่าก็จะค่อนข้างระมัดระวังในเรื่องผลข้างเคียงระยะยาวของยากลุ่มนี้นะคะส่วนยาที่ช่วยลดอาการชานะคะพวกกาบาเพนตินพิกาบาลินนะคะส่วนใหญ่แล้วยากลุ่มนี้จะกินค่อนข้างติดต่อกันเป็นระยะเวลานานค่ะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่ามันมีผลข้างเคียงในระยะยาวหรือเปล่านะคะจริงๆแล้วอาการชานะคะมันหายช้าดังนั้นยากลุ่มนี้จึงจำเป็นต้องใช้ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานบางคนอาจจะ3เดือน6เดือนเลยก็ได้นะคะส่วนผลข้างเคียงในระยะยาวในปัจจุบันยังไม่ได้เจอว่ายานี้ทำให้เกิดผลข้างเคียงที่รุนแรงอะไรค่ะก็สามารถทานได้อย่างสบายใจค่ะแต่ผลข้างเคียงระยะสั้นอย่างที่บอกนะคะว่าบางคนอาจจะกินแล้วมีอาการวิงเวียนเดินเซมึนงงได้นะคะถ้าใครค่อนข้างที่จะมีปัญหาตรงนี้ก็แนะนำให้แจ้งคุณหมอที่รักษานะคะอาจจะได้มีการปรับเปลี่ยนเป็นยาตัวที่มีผลข้างเคียงน้อยลงค่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับผลข้างเคียงของการใช้ยาเดี๋ยวเรามาดูคำถามที่เป็นคำถามที่พบบ่อยของเพจเราเหมือนกันนะครับเราจะรู้ได้อย่างไรครับว่าทานยาไปแล้วมันไม่ดีขึ้นทานยาไปแล้วมันไม่ได้ช่วยอะไรหรือจะรู้ได้เมื่อไหร่ว่าทานแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จแล้วต้องกลับไปหาคุณหมอเนี่ยจริงๆแล้วนะคะในส่วนนี้แบ่งออกเป็น2ส่วนค่ะในส่วนแรกนะคะก็คือเราอาจจะมีอาการที่ค่อนข้างรุนแรงมากนะคะยาไม่สามารถที่จะกดอาการปวดหรือว่าอาการชาได้ค่ะซึ่งตรงนี้ก็แนะนำให้กลับไปพบแพทย์จะดีกว่าเพื่อได้รับการตรวจประเมินเพิ่มเติมนะคะในส่วนที่2ค่ะยาที่กินเรียกง่ายๆว่าอาจจะไม่ถูกกับเรานะคะโดยเฉพาะยากลุ่มเอนเซดค่ะซึ่งจากงานวิจัยก็บอกว่าแต่ละคนตอบสนองต่อยาแต่ละตัวไม่เท่ากันนะคะยกตัวอย่างเช่นบางคนอาจจะกินไอบูโพรเฟนแล้วหายปวดแต่อีกคนนึงกินไอบูโพรเฟนแล้วไม่หายแต่ว่ากินไดโคเฟแนกแล้วดีขึ้นอย่างนี้ก็มีค่ะซึ่งทั้ง2ข้อก็แนะนำว่าควรพบแพทย์นะคะเพื่อที่จะได้ประเมินใหม่หรือว่าเลือกยาใหม่ให้เหมาะสมกับเราค่ะก็หมายความว่าถ้าเผื่อคนที่ทานยาแล้วอาการปวดไม่ดีขึ้นเนี่ยควรจะต้องไปเจอหมอหรืออีกแบบหนึ่งก็คือคุณหมออาจจะปรับยาให้ใหม่เนาะเพราะว่ามันอาจจะไม่ตอบกับยาซึ่ง
ยาตัวอื่นอาจจะเหมาะกับเขาก็ได้ถูกไหมฮะดังนั้นคนที่ทานยาแล้วมันไม่ดีขึ้นเนี่ยจริงๆมันก็ไม่สามารถจะตอบได้ภายในวันนั้นเลยเนาะเราทานไปก่อนเนี่ยมันจะใช้เวลาอยู่สักระยะหนึ่งแต่มันจะต้องดูควบคู่ด้วยซึ่งอันนี้เป็นหน้าที่คุณหมอในการประเมินเนาะว่าทานไปแล้วเนี่ยเราพักการใช้งานหรือเปล่าเพราะว่าบางคนทานก็ยังทำงานอยู่อาการปวดก็ยังมากอยู่ดังนั้นถ้าใครที่ทานแล้วรู้สึกว่าอาการปวดจาก100%เนี่ยมันไม่ได้ลดลงเลยนะมันอาจจะลดลงเหลือ70อย่างเงี้ยมันยาก็อาจจะช่วยอยู่แต่ว่าถ้าเผื่อว่าลดลง70แต่เราก็ยังทำงานอยู่อย่างเงี้ยครับคือเราก็จะพึ่งยาไปตลอดเลยแล้วก็จะกินไปเรื่อยๆดังนั้นวิธีการคือจะต้องทานยาร่วมกับการพักการใช้งานรวมไปถึงการทำกายภาพบำบัดตัวเองพวกนี้มันถึงจะดีขึ้นประมาณนี้ครับสำหรับคนที่มีอาการปวดหลังจากหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแต่มันยังมีอีกข้อนึงครับที่เป็นข้อฮิตเลยแล้วทักเข้ามาถามเยอะมากจนแบบไม่รู้จะตอบยังไงคำถามนี้ถามคำเดียวเลยยาแก้ปวดที่ดีที่สุดมีไหมยาแก้ปวดที่ดีที่สุดในโลกนี้ไม่มีค่ะไม่มีขึ้นกับว่าแต่ละคนจะถูกกับยาไหนนะคะโดยเฉพาะอย่างยากลุ่มแก้ปวดอักเสบนะคะมันจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับยีนค่ะถ้าพูดถึงลึกๆแล้วมันเกี่ยวกับยีนการตอบสนองพันธุกรรมของเราคนนี้เหมาะกับยาตัวนี้คนนี้อาจจะเหมาะกับยาตัวหนึ่งซึ่งมันก็ตอบไม่ได้ว่าใครเหมาะกับยาตัวไหนก็คือไม่ทราบเลยเพราะว่าเราไม่สามารถจะมาตรวจระดับพันธุกรรมแล้วมาเชื่อมกับยาได้ขนาดนั้นใช่ค่ะก็ดีที่สุดก็คือลองทานถ้าทานแล้วไม่ดีขึ้นก็ต้องปรับเป็นยาตัวใหม่ค่ะและหลายๆคนก็ถามว่ายาตัวที่แพงๆดีกว่ายาตัวที่ถูกไหมนะคะจริงๆแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกันค่ะมันขึ้นกับอย่างที่บอกก็คือยีนของแต่ละคนตอบสนองต่อยาตัวไหนได้ดีกว่ากันบางคนอาจจะถูกกับยาที่ราคาไม่ได้แพงมากบางคนอาจจะถูกกับยาที่แพงหน่อยแล้วก็คนที่เพิ่งเป็นนะคะหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเลยแนะนำว่าให้รีบรักษาค่ะเพราะว่าก็มีงานวิจัยนะคะว่าถ้าในคนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเพิ่งเป็นจะตอบสนองยาได้ดีกว่าในคนที่เป็นเรื้อรังมาแล้วค่ะความหมายก็คือถ้าเพิ่งเป็นปุ๊บรีบรักษารีบกินยาโอกาสที่จะหายก็มีมากแต่ว่าถ้าปล่อยให้มันเรื้อรังเป็นนานๆและกินยาเข้าไปก็อาจจะไม่ดีขึ้นก็ได้อันนี้ก็คล้ายๆกับกายภาพเหมือนกันคือถ้าปล่อยให้เรื้อรังเนี่ยการรักษาอะไรจะไม่ค่อยตอบสนองเนาะสุดท้ายไปจบที่ผ่าตัดแล้วส่วนใหญ่ผ่าตัดก็จะไม่ตอบสนองด้วยนะก็อาจจะแบบไม่ได้หาย 100% ละอะไรแบบนั้นนะครับดังนั้นใครที่มีอาการปวดเนี่ยต้องรีบรักษาเลยนะครับมันถึงจะเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าเป็นแล้วแบบยังทนอยู่ต้องแบบไปซื้อยาทานไม่ไปตรวจกับคุณหมอไม่ได้รักษาอย่างถูกวิธีเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้เราเรื้อรังและสุดท้ายยาก็เอาไม่อยู่ละไปทำกายภาพเอาไม่อยู่ละสุดท้ายจบที่ผ่าตัดก็อาจจะได้ผ่าตัดซ้ำแล้วซ้ำอีกอย่างเงี้ยครับดังนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องมาระมัดระวังและมาเรียนรู้กันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับยาที่เราใช้ในการทานนะครับซึ่งหลายๆคนน่าจะทานกันทุกรูปแบบเนี่ยวันก่อนก็จะมีคนทักเข้ามาว่าแม่บ้านอยู่ที่บ้านเนี่ยมีอาการปวดหลังเอายาที่ไปหาคุณหมอเนี่ยให้แม่บ้านทานเลยได้ไหมจริงๆเนี่ยมันเป็นความยุ่งยากซับซ้อนนะครับซึ่งมันก็จะแตกต่างกันครับดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือควรจะต้องไปพบแพทย์หรือเภสัชกรก่อนในการประเมินเนาะเพราะว่ามันจะมีความยากแล้วโอกาสที่เขาอาจจะแพ้ยาจะอะไรวุ่นวายแล้วก็จะเสียหายได้อีกข้อหนึ่งครับที่เราอยากจะทราบกันนะครับก็คือยาฉีดกับยาทานต่างกันไหมค่ะเป็นกรณีที่เป็นยาฉีดลดอาการปวดนะคะก็สำหรับตัวยานะคะส่วนใหญ่ก็เป็นยาเดียวกันกับยาฉีดนี่แหละค่ะสมัยก่อนจะนิยมฉีดที่บริเวณสะโพกตัวยาก็คือไดโคฟีเนกค่ะซึ่งฉีดเข้าไปที่กล้ามเนื้อนะคะเป็นตัวเดียวกันกับที่เรากินเลยค่ะตัวเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นการออกฤทธิ์ต่างๆในการลดปวดก็จะเหมือนกันค่ะและในปัจจุบันความนิยมในการฉีดที่สะโพกน้อยลงนะคะเนื่องจากว่ามีผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะค่ะในปัจจุบันก็จะมีการใช้เป็นยาทามาดอลฉีดเข้าเส้นนะคะก็ตัวเดียวกันกับยาแก้ปวดที่เรากินที่เป็นยาทามาดอลนี่แหละค่ะดังนั้นการออกฤทธิ์ของยาก็คือตัวเดียวกันเลยแค่การฉีดจะออกฤทธิ์ได้เร็วกว่านะคะหรือว่าการฉีดเข้าที่สะโพกยาก็จะค่อยๆปลดปล่อยออกมาค่ะก็คือสามารถอยู่ได้นานแต่ว่าถามว่าอยู่ได้นานเป็นเดือนเลยไหมก็อาจจะไม่ใช่ค่ะส่วนใหญ่คนไข้ก็จะตอบสนองอยู่สักอาทิตย์หนึ่งนะคะแล้วหลังจากนั้นอาการปวดก็จะกลับมาอีกค่ะดังนั้นทั้งยากินและก็ยาฉีดนะคะเป็นยาตัวเดียวกันการออกฤทธิ์ลดปวดเท่ากันเพียงแค่ว่ายาฉีดอาจจะออกฤทธิ์เร็วกว่าเท่านั้นค่ะแล้วก็คำถามยอดฮิตสุดท้ายก่อนจะปิดคลิปนะก็คือทำกายภาพบำบัดร่วมกับการทานยาได้ไหมตอบเลยนะครับว่าได้ไม่ผิดเลยนะเราสามารถจะทานยาไปด้วยทำกายภาพไปด้วยแต่ว่าในการที่เราจะวัดว่าเราเนี่ย
อาการปวดเนี่ยมันดีขึ้นจากยาที่จากการทำกายภาพเนี่ยมันจะวัดยากแล้วก็เวลาที่เราทำกายภาพในบางครั้งการทำกายภาพอาจจะทำให้เจ็บแล้วการทานยาก็จะลดอาการปวดนี่ข้อดีแต่ว่าในบางครั้งเนี่ยถ้าเผื่อเราหยุดทานยาแล้วเราทำกายภาพบางทีมันอาจจะระบมจากการทำกายภาพพวกนี้ก็ได้ดังนั้นนักกายภาพเขาจะพยายามอยากให้ลดยาลงเพื่อเราจะได้ทราบว่าการทำหรือว่าแรงที่เขาให้ไปเนี่ยเช่นการยิงช็อคเวฟยิงอะไรเข้าไปเนี่ยมันรุนแรงเกินไปหรือเปล่ามันก็จะคอนโทรลได้ในระดับหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับสำหรับซีรีส์หมอนรองกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทนะครับเราสอนมาตั้งแต่แรกๆเลยนะใครที่ติดตามซีรีส์นี้อยู่เชื่อว่าน่าจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะกลับไปดูตั้งแต่ EP แรกๆของเรานะครับแล้วท่านจะรู้วิธีการรักษาแบบละเอียดเลยแล้วก็ใครที่อยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะอยากจะให้เราสอนเกี่ยวกับเรื่องยาหรือเรื่องทำกายภาพบำบัดหรือเรื่องอะไรคอมเมนต์ข้างล่างเดี๋ยวตามมาตอบหรือว่าเดี๋ยวจะเอาไปทำเป็นคอนเทนต์ให้ทุกท่านนะครับแต่เรื่องซีรีส์หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทยังไม่จบแค่นี้นะเดี๋ยวจะมีอีกในเรื่องของอาหารครับอาหารสำหรับหมอนรองกระดูกทับเส้นก็ขอปิดคลิปวันนี้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอทิ้งคำคมไว้ว่ายาที่ดีที่สุดมีไหมตอบว่าไม่มีนะครับต้องไปหายาที่เหมาะกับตัวเองนะครับเท่านั้นแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบวิธีการดูแลตัวเองแบบนี้ฝากกดติดตามพวกเราในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะทาง Facebook TikTok หรือว่าทาง LINE นะครับชื่อบัณฑิตกายภาพครับและในทาง YouTube นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับในช่องบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับส่วนท่านใดที่อยากจะได้รับคำแนะนำอยากปรึกษาอยากพบนักกายภาพบำบัดสามารถปรึกษาพวกเราได้ที่บัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดทั้ง4สาขานะครับที่ขึ้นอยู่ทางด้านข้างนี้ครับโดยสามารถโทรจองคิวรักษาได้ที่หมายเลข 0853699977 ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ